คุยแต่งตัวน่ารักมากเลยเดี๋ยวได้ไหมน้องแก้วแก้วยิ้มหวานแก้วยิ้มหวานพี่เข้าไปไหมได้อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่โอเคน้องแก้วสวัสดีแล้วเราก็มาเจอกันที่เดี๋ยวจะไปลงแม่น้ำจะไปทำมือสกปรกใหญ่แก้วยิ้มหวาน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 แก้วมองพี่ใหม่มองกล้องพี่ใหม่เร็วแก้วมองกล้องพี่ใหม่เร็วยิ้มหวานเร็ว